าหลีเที่ยวได้ทุกฤดูเพราะประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีถึง4ฤดูแถมยังมีวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆด้วยในแต่ละฤดูนะคะการไปเที่ยวเกาหลีในแต่ละฤดูเลยทำให้เราได้สัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่างกันและไม่ซ้ำกันเลยเริ่มต้นจากฤดูแรกของปีค่ะ Spring หรือ Pom ฤดูใบไม้ผลิซึ่งจะเริ่มขึ้นในเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคมฤดูนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูที่มีชีวิตชีวามากที่สุดเพราะว่ามีพอดกดหรือว่าดอกซากุระที่ผลิบานในช่วงนี้นั่นเองค่ะทุกคนแถมอากาศยังดีมากๆด้วยโดยอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่5องศานะคะแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาเรื่อยๆไปจนถึงหลัก10ไปปลายและอาจจะไปแตะ24องศาได้ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่คนไทยอย่างเราเนี่ยชอบมากๆเลยแนะนำที่เที่ยวในฤดูใบไม้ผลินะคะขอแนะนำเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะไปชมดอกซากุระจริงๆคุณไปที่ไหนในเมืองเนี่ยก็เห็นได้หมดแหละแต่มันจะมีแหล่งหนึ่งที่โด่งดังมากๆในเรื่องของการชมซากุระนั่นก็คือเมืองจินแทนั่นเองค่ะเพราะเขามีเป็นเทศกาลชมซากุระที่จินแทเลยเขาก็จะมีเซตติ้งที่เป็นหมู่บ้านแบบดั้งเดิมแล้วก็จะมีทางรถไฟที่2ข้างทางเนี่ยก็จะมีซากุระเรียกว่าสวยมากเหมือนหลุดมาจากโลกการ์ตูนหรือนิยายอย่างนั้นเลยแต่ใครที่วางแผนจะไปชมซากุระนะคะขอแนะนำให้คุณเช็คตารางเวลาให้ดีๆเพราะแต่ละปีซากุระเนี่ยไม่ได้บานในวันและเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะฤดูถัดมานะคะซัมเมอร์ค่ะหรือว่ายอริมหรือว่าฤดูร้อนนั่นเองนะคะฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้าตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนไปจนถึงประมาณเดือนสิงหาคมค่ะซึ่งบอกว่าที่เกาหลีนะมันร้อนมากฤดูร้อนเนี่ยมันร้อนจนถึงขั้นว่าโอ้โหเราเคยไปอยู่มานะคะมันร้อนแล้วมันแห้งแล้วมันแสบด้วยในวันที่ร้อนสุดๆอุณหภูมิถึงขั้นขึ้นเลข40กว่าองศาเลยก็มีเหมือนกันค่ะ Feel like MV Hot Summer ร้อนสุดๆแบบแดดแรงแดดเผาเลยเพราะนั้นการไปเที่ยวเกาหลีในช่วงฤดูร้อนมันก็จะมี2แบบด้วยกันค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากจะร้อนมากๆนะคะขอแนะนำไปเที่ยวอินดอร์เลยเข้าห้างหนีความร้อนเข้าไปอยู่ในห้างเย็นๆเพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยมีห้างสรรพสินค้ามากมายเต็มไปหมดเลยนะคะหรืออีกแนวนึงเลยนะคะคือออกไปเที่ยวเมืองที่อยู่ริมทะเลเลยค่ะถ้าอยู่ใกล้ๆโซลหน่อยจริงๆอินชอนเนี่ยเขาก็มีทะเลอยู่เหมือนกันแต่บางคนบอกว่าไปเกาหลีไปเที่ยวทะเลทั้งทีแล้วก็อยากไปทะเลดังๆนะหรือใครที่คิดนะคะว่าไปเกาหลีเนี่ยไปเมืองท่องเที่ยวทางทะเลทั้งทีก็ต้องไปเมืองใหญ่ๆอย่างปูซานไปเลยนะคะเพราะเขาก็จะมีหาดที่ชื่อว่าแฮวุนแดกับอีกหาดหนึ่งก็คือควางอันลีที่โด่งดังไม่แพ้ใครเลยอีกฝากหนึ่งถ้าสมมติเราบอกว่าปูซานก็ไปมาแล้วขอแนะนำที่นี่เลยค่ะเกาะเชจูค่ะเกาะเชจูมีที่เที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็สายธรรมชาติเนี่ยจะต้องชอบแน่ๆไปคลายร้อนกันที่ริมทะเลที่เชจูกันค่ะที่สำคัญนะคะในช่วงฤดูร้อนนี้เนี่ยที่เกาหลีเขาก็จะมีเทศกาลหนึ่งที่โด่งดังมากๆนั่นก็คือเทศกาลโคลนเมืองโพยองนะคะที่อยู่ในจังหวัดชุงชองนัมโดหรือว่าชุงชองใต้นั่นเองค่ะก็จะเป็นเทศกาลที่เขาจะแบบออกมาท้าความร้อนเล่นโคลนกันคล้ายๆสงกรานต์บ้านเรานะคะแต่ไม่ได้ฉีดน้ำแต่เล่นโคลนกันนั่นเองค่ะก็เป็นความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งหมดจากฤดูร้อนแล้วนะคะจริงๆที่เกาหลีเนี่ยเขาก็ยังไม่หมดเรื่องของการท่องเที่ยวนะเพราะว่าฤดูถัดมาเนี่ยเป็นฤดูที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือ Autumn หรือว่าคาอึนฤดูใบไม้ร่วงซึ่งจะอยู่ในช่วงเดือนกันยายนไปจนถึงพฤศจิกายนค่ะช่วงนี้นะคะบอกเลยว่ามันเป็นฤดูที่คนไทยอย่างเราจะชอบมากเพราะมันไม่มีในประเทศไทยฤดูใบไม้ร่วงนี้สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยคือใบไม้เปลี่ยนสีหรือว่าทันพุงนั่นเองค่ะใบไม้ที่มันจะกลายเป็นสีส้มสีเหลืองสีแดงเนี่ยมันให้บรรยากาศและความสวยงามที่แบบว่าถ้าไปนะคุณจะอยากถ่ายรูปแบบเยอะๆแน่นอนเลยซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยนะคะมันจะค่อยๆเริ่มนะไต่ระดับลงนะคะต่ำลงเรื่อยๆเริ่มต้นตั้งแต่20กว่าองศานี่แหละค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ10กว่าหรืออาจจะมีเลขหลักหน่วยบ้างนะคะแต่เป็นหลักหน่วยปลายๆอย่างเช่น8ถึง9องศาไม่ได้หนาวจนเกินไปแต่สำหรับคนไทยอย่างเราเรียกว่าหนาวมากแล้วนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นจะขึ้นอยู่ว่าคุณไปเที่ยวที่เมืองไหนค่ะชี้เป้าแหล่งท่องเที่ยวในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่เกาหลีเราขอแนะนำนะคะอยากให้คุณเดินทางออกไปเที่ยวในเมืองที่มันมีธรรมชาติค่ะเพราะว่าคุณจะได้ไปเห็นใบไม้เปลี่ยนสีด้วยตาตัวเองถ้าคุณไปทางโซนภูเขาหน่อยเนี่ยจะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันมีต้นไม้ใบหญ้าเยอะอย่างเช่นเรานะคะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเราเคยไปเที่ยวที่โพชอนค่ะซึ่งเป็นเมืองธรรมชาติอย่างแท้จริงและที่โพชอนนี้นะคะที่สำคัญเลยคือเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยยกตัวอย่างเช่นเกาะสมุนไพรโพชอนที่จะมีความโรแมนติกเล็กๆอยู่ในนั้นนะแถมบรรยากาศยังโรแมนติกแล้วมีอากาศหนาวๆแบบนี้ด้วยใครที่ไปเดินเนี่ยรับรองว่าฟินแน่นอนนะคะหรือถ้าใครที่เป็นสายแบบชอบดูซีรีส์ด้วยแล้วก็เป็นแนวแบบโลเคชั่นธรรมชาตินะขอแนะนำนะคะสะพานข้ามแม่น้ำฮันทันหรือว่าฮันทันคังนะคะก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามมากๆใครกลัวความสูงนี่ต้องระวังหน่อยเพราะว่าพื้นนี่เป็นกระจกใสเลยนะคะหรืออีกที่หนึ่งที่โพ
โพชอนอาร์ตวัลเล่หรือว่าหุบเขาศิลปะโพชอนที่นี่เนี่ยเรียกว่ามีเซตติ้งที่เป็นหุบเขาและแม่น้ำที่สวยงามมากๆมีฉากมาจากซีรีส์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเดินทางมาถึงฤดูสุดท้ายของปีที่เกาหลีนะคะนั่นก็คือฤดูวินเทอร์หรือคยออุนนะคะฤดูหนาวนั่นเองค่ะซึ่งเขาจะเริ่มต้นในช่วงเดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะทุกคนฤดูนี้นะต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่ามันเป็นอะไรที่ทรมานสุดๆคนอย่างเราเนี่ยที่หนาวนะและเป็นคนไทยด้วยไปถึงมันก็หนาวมากๆหนาวแบบไม่ไหวมันต้องมีอุปกรณ์เสริมมันต้องมีการแต่งกายที่มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกอบอุ่นได้และโดยเฉพาะใครนะคะที่ไม่เคยเห็นหิมะตกมาก่อนเลยนะคะบอกเลยว่าคุณต้องไปในช่วงฤดูหนาวสักครั้งหนึ่งเพราะมันจะตื่นเต้นมากๆแต่เอาจริงใช้ชีวิตยากมากเวลาที่หิมะตกนะคะส่วนเรื่องอุณหภูมิไม่ต้องพูดถึงค่ะอุณหภูมิบางช่วงนะคะมันจะสวิงมากๆบางวันเนี่ยอาจจะเริ่มที่ประมาณสักเกือบ10 องศาบางวันลงมาที่0และบางวันนะคะหลายวันติดลบเราเคยไปเจอติดลบหนักสุดคือติดลบ15 องศาค่ะทุกคนมันหนาวจนแบบว่าเหมือนทั้งเมืองเนี่ยถูกแช่อยู่ในตู้เย็นแล้วแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วยิ่งเวลาที่วันไหนมีลมด้วยนะคะขอบอกเลยว่าหน้าชาขาชาปากชาไปหมดทั้งตัวเลยจริงๆมันเลยต้องมีอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวกฮอตแพ็คนะคะแบบถุงกันร้อนเนี่ยให้เราเนี่ยสามารถอบอุ่นร่างกายได้ด้วยแนะนำที่เที่ยวในฤดูหนาวนะคะมีอยู่2แบบด้วยกันค่ะสำหรับใครที่เป็นสายแบบหนาวทนไม่ไหวแล้วอยากหลบหนาวขอแนะนำให้คุณไปเที่ยวอินดอร์เลยค่ะหลบเข้าไปอยู่ในห้างเพราะในห้างจะมีฮีเตอร์ให้กับทุกคนค่ะคุณสามารถเดินได้ในอุณหภูมิที่มันแบบปกติมากๆเลยนะคะและที่สำคัญคือบางห้างก็จะมีการตกแต่งถ้าคุณไปในช่วงคริสต์มาสนะโอ้โหแต่งแบบสวยงามมากสามารถไปถ่ายรูปได้บรรยากาศแบบเกาหลีเกาใจสุดๆเลยแต่ถ้าใครนะคะที่เป็นสายแบบไม่กลัวความหนาวและชอบแอดเวนเจอร์ขอแนะนำนี่เลยค่ะสกีรีสอร์ทค่ะไปเล่นสกีให้หนำใจเลยเพราะว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของปีที่คุณจะสามารถเล่นสกีบนหิมะหนาๆได้นั่นเองค่ะแต่อย่าลืมนะคะดูช่วงเวลาที่เขาเปิดให้บริการด้วยนะบางช่วงหิมะยังไม่มากพอค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือเทศกาลที่สำคัญในช่วงฤดูหนาวนะคะนั่นก็คือเทศกาลตกปลาน้ำแข็งฮวาชอนค่ะใครที่อยากไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะคะขอแนะนำเลยค่ะเห็นไหมคะแค่นี้เราอยากจะไปเที่ยวเกาหลีก็ต้องบินไป4 รอบแล้วเพราะว่าเราจะไปสัมผัสความรู้สึกของ4 ฤดูที่แตกต่างนั่นเองค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์เกาหลีเกาใจจากช่องของเรานะคะและสำหรับวันนี้อันยอง